ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอเริ่มตัวไลฟ์ทัสทอ l k ในวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ต้นพร้อมไหมครับเอาละครับผมโอเคครับผมครับก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ผมอาจารย์ดรธีรติบันเทิงนะครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจากทาง Taskpark WHA มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ strategic communication for startup and entrepreneurs นะครับซึ่งเป็นรูปแบบของธุรกิจซึ่งกำลังมาแรงอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับอย่างที่ตัวธุรกิจของทาง Taskpark WHA เองก็เป็นหน่วยงานที่อบรมบ่มเพาะนะครับองค์ความรู้ใหม่ๆโดยเฉพาะ business model เป็นแหล่งให้กับผู้ประกอบการหน้าใหม่แล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดริเริ่มนะครับในการที่จะอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจมากๆคือเรื่องของการสื่อสารจะทำอย่างไรนะครับเพื่อที่ทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้ก็ทางผมนะครับจะมาขอแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการสื่อสารไปยังกลุ่มของสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็กลุ่มของผู้ประกอบการนะครับก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับก็หลังจากที่ทุกท่านเดี๋ยวขอเกริ่นกันไว้นิดนึงนะครับว่าทุกท่านอาจจะพอทราบความหมายของสตาร์ทอัพแล้วนะครับขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนะเป็น definition ของสตาร์ทอัพธุรกิจสตาร์ทอัพคืออะไรนะครับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือวิสาหกิจเริ่มต้นเนี่ยนะครับคือรูปแบบหนึ่งของการประกอบธุรกิจที่เริ่มโดยผู้ก่อตั้งหรือผู้ประกอบการรายบุคคลเพื่อคิดในการหาตัวแบบหรือ business model ใหม่ๆนะครับที่สามารถทำซ้ำได้แล้วก็ขยายขนาดได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับสตาร์ทอัพเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญทางด้านลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะถ้าพวกเราลองดูสตาร์ทอัพในตลาดตอนนี้นะครับก็เกิดขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของผู้คนนะครับโดยเน้นไปที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอย่างเช่นแอปพลิเคชันต่างๆอย่าง Facebook Instagram แล้วก็ Google เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นมาจากธุรกิจพิเศษรายย่อยเล็กๆนะครับแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาบริษัทเหล่านี้จนเติบโตขึ้นมาในปัจจุบันมีมูลค่าหลักหลายพันล้านหมื่นล้านบาทเลยนะครับก็สำหรับหลักการคร่าวๆของสตาร์ทอัพเนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของอะไรนะครับอย่างเช่นคุณเบรดฟิลด์นะครับซึ่งเป็นนักวิชาการแล้วก็เขียนหนังสือเรื่องของ Startup Community Building and Entrepreneurial Ecosystem in Your City เนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่าสตาร์ทอัพเนี่ยควรที่จะเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เป็นนวัตกรรมโดยมีองค์ประกอบหลักๆอยู่ด้วยกัน3เรื่องก็คือต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Talent นะครับเรื่องที่2คือ Creativity แล้วก็เรื่องของ Support Talent คือเรื่องอะไรเป็นรูปแบบของความฉลาดความคิดใหม่ๆเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของ White Ocean นะครับเป็นธุรกิจ White Ocean White Ocean ในที่นี้คือหน้าน้ำทะเลสีขาวก็คืออาจจะยังไม่ค่อยมีธุรกิจซึ่งประกอบธุรกิจแนวเหมือนที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับหลายๆบริษัทที่เติบโตในปัจจุบันเนี่ยก็ล้วนแล้วมาจากWhite Ocean ในอดีตทั้งสิ้นเลยนะครับนะอย่างเช่นบริษัทประกันภัยธุรกิจdelivery ส่งของออนไลน์เหล่านี้นะครับก็ในปัจจุบันก็มีคู่แข่งนะมี competitor เพิ่มมากขึ้นนะหลักการของการที่จะประกอบธุรกิจให้สำเร็จในตลาดเนี่ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบจากหน้าน้ำสีขาวหน้าน้ำสีน้ำเงินกลายเป็นอยู่ในรูปแบบของหน้าน้ำสีแดงในปัจจุบันก็มีคู่แข่งรายย่อยนะครับเกิดขึ้นมามากมายเรื่องที่2คือ creativity ก็คือเน้นในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับการคิดสร้างสรรค์ในที่นี้มีเรื่องอะไรบ้างล่ะเป็นแนวความคิดที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแล้วก็ใช้ไอเดียใช้ความคิดของผู้สร้างหรือ CEO ในการพัฒนาจากเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็คือหลักการที่สำคัญของสตาร์ทอัพเช่นกันเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการซัพพอร์ตมีการสนับสนุนจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่านักลงทุนที่มองเห็นศักยภาพของธุรกิจอาจจะเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นจากไอเดียของเราแล้วเราอาจจะนำไอเดียของเราเนี่ยไปนำเสนอต่ออาจจะเป็นบริษัทที่เขามีเม็ดเงินให้ช่วยลงทุนให้เราหน่อยตอนนี้ก็ถือว่าจะต้องมีการซัพพอร์ตการสนับสนุนจากเงินทุนจากแหล่งรายได้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคเอกชนอย่างเช่นในประเทศไทยเนี่ยถ้าเรานึกถึงภาครัฐเนี่ยก็จะมีหลายๆหน่วยงานอย่างเช่นNIA สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าสสสเองถ้ากลุ่มของสตาร์ทอัพที่มีแนวคิดเกี่ยวกับ business model
ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยก็อาจจะไปคุยกับหน่วยงานภาครัฐในการที่จะขอยืมเงินหรือว่าเขาให้เงินทุนสนับสนุนมาในการสร้างประกอบธุรกิจสตาร์ทอัพตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับองค์กรภาคเอกชนก็เช่นเดียวกันก็จะมีหน่วยงานเอกชนหลายๆหน่วยงานอย่างเช่นบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆหน่วยงานก็จะมีการประกวดนะเขาเรียกว่าการประกวดแฮกเกอร์ทอนก็มีการระดมกลุ่มของนักธุรกิจที่มี business model ในใจนะมาแข่งกันในการสร้างธุรกิจใหม่ๆก็แล้วก็ถ้าใครมีแนวความคิดที่ไอเดียบันเจิดเหล่านี้นะครับก็จะมีการให้รางวัลแล้วก็นำไปต่อยอดแล้วก็เป็นธุรกิจในอนาคตได้นะครับนะอย่างเช่นที่รู้จักก็จะมีเครือ CP ก็จะมีการแข่งขันเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆของวิสาหกิจเริ่มต้นหรือธุรกิจสตาร์ทอัพคราวนี้เนี่ยเราลองมาย้อนไปดูเกี่ยวกับประวัติของการสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับคุณสตีฟแบงค์เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยแล้วก็เคยอ่านหนังสือของเขามาแล้วนะครับสตีฟแบงค์เนี่ยเป็นบิดาแห่งสตาร์ทอัพนะหรือ Father of Startup Concept นั่นเองเขาให้นิยามคำว่าสตาร์ทอัพว่าเป็นa startup is an organization formed to search for a repeatable and scalable business model นะแปลได้ว่าเป็นสตาร์ทอัพคือกิจการที่ตั้งขึ้นเพื่อค้นหาโมเดลธุรกิจหรือ business model ที่สามารถทำซ้ำได้นะครับแล้วก็สามารถขยายตัวได้นะครับสำหรับคุณสตีฟเบงค์เนี่ยสตีฟเบรกเนี่ยนะครับก็เป็นคนสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งนั่นแหละนะก็ปัจจุบันเขาก็มีการแต่งหนังสือนะครับออกมาทั้งหมด4เล่มด้วยกันเล่มแรกก็จะเกี่ยวข้องกับการค้นหา business model โดยมี4 สเต็ปที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่นักการตลาดแล้วก็นักธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญแล้วก็อย่าหยิบยืมนะครับหาอ่านแล้วก็มันมีความสำคัญในเรื่องการต่อยอดแล้วก็การวางแผนธุรกิจไปสู่สตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับมาสตาร์ทอัพในปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนเยอะเหมือนกันแต่ก็จะมีจำนวนที่เพียงแค่หยิบมือเดียวที่สามารถพิชิตความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับมันมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างล่ะคุณสตีฟแบงค์เองก็บอกไว้ว่าแน่นอนเนี่ยสิ่งแวดล้อมนะครับ situation สถานการณ์ต่างๆในสังคมเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเลยในการที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะสตาร์ทอัพหลายเจ้าเมื่อประสบปัญหาอย่างเช่นธุรกิจเหตุการณ์โควิดนะก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่สามารถดำเนินต่อไปได้แล้วล้มหายตายจากในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มสตาร์ทอัพที่มองเห็นโอกาสในเรื่องของอะไรนะครับสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ก็มาหาเขาเรียกว่าช่องทางมหาเวที่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะอย่างที่เราเห็นนะครับในปัจจุบันก็จะมีธุรกิจอย่างเช่นอีคอมเมิร์ซนะอย่างเช่นแอปที่เอาไว้ขายสินค้าออนไลน์นะครับฟู้ดเดลิเวอรี่ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับรวมถึงบริษัทโลจิสติกก็จะมีรูปแบบในการขนสินค้าต่างๆก็จะมีสตาร์ทอัพหลายๆเจ้าที่เรารู้จักเนี่ยสามารถขึ้นเป็นยูนิคอร์นได้นะครับยูนิคอร์นคืออะไรยูนิคอร์นก็คือสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จมีรายได้มีผลกำไรจากการประกอบธุรกิจนะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วจนสามารถพิชิตมูลค่าสินทรัพย์โดยรวมประมาณ 30,000 ล้านบาทประมาณนี้เป็นต้นนะครับเล่มที่2ของคุณสตีฟแบงค์ก็คือหนังสือเรื่อง Not an Outdoors Who Wander Are Lost นะแล้วก็เล่มที่3คือ The Startup Owner Manual นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น manual เป็นหลักการให้สำหรับคนที่อยากจะประกอบธุรกิจหรือวิสาหกิจเริ่มต้นเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้นะครับและเล่มที่4เล่มล่าสุดที่เขาออกมาก็คือเรื่องของHolding a Cat by the Tail นะเป็นเล่มที่เขาปรับปรุงองค์ความรู้นะเป็น listenernet นะเป็นบทเรียนจากการเป็นนักธุรกิจในสหรัฐอเมริกาที่เขาเรียนรู้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์กิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งอย่างเช่นสแตนฟอร์ดแล้วก็ MIT เนี่ยก็ได้ประยุกต์นะเอาบทเรียนตรงนั้นมาประยุกต์ปรับปรุงหนังสือเรื่องNot all those who wander are lost เป็นหนังสือเล่มที่4ของเขาที่หน้าปกเป็นรูปแมวตรงนี้นะครับก็สามารถหาอ่านได้ทั่วไปนะครับอันนี้คือคอนเซปต์หลักๆนะครับคราวนี้เนี่ยเราอาจจะเคยรู้จักคำว่า SME มาแล้วสตาร์ทอัพหรือวิสาหกิจเริ่มต้นเนี่ยมันมีความแตกต่างจากตัว SME อย่างไรนะครับก็หนึ่งเลยนะครับคือการเริ่มต้นของธุรกิจเนี่ยสตาร์ทอัพอาจจะเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆนะอาจจะเริ่มเพียงแค่คน2คนนะครับที่มีแนวคิดที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็อยากสร้างผลตอบแทนรายได้ในอนาคตนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย SME อาจจะเป็นกิจการที่เป็นรูปธรรมกว่าสตาร์ทอัพแล้วก็มีสินทรัพย์ที่จับต้องได้นะครับถ้ามองไปในเรื่องของการเติบโตจุดที่2ก็คือ
สตาร์ทอัพเนี่ยนะอาจจะเป็นเพียงแค่แนวคิดแต่ถ้ามีการระดมเงินทุนนะครับก็จะสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับที่นำมาให้พวกเราดูด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มของสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook เป็น Grab Food เป็น Flash Express นะซึ่ง Flash Express ปัจจุบันก็มีมูลค่ารวมมากกว่า 30,000 ล้านบาทก็ขึ้นเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยแล้วนะครับนะแล้วก็จะมีตัว Airbnb นะครับ Airbnb ก็จะเป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจที่เกิดมาจากนักธุรกิจ2ท่านนะครับที่อยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเช่าแล้วประสบปัญหาธุรกิจแล้วไม่สามารถประกอบธุรกิจได้เขาก็เลยเปิดห้องเช่าโดยที่มีการประกาศลงเว็บไซต์นะครับแล้วก็จะมีการบอกต่อๆใช้หลักของ word of mouth นะครับประสบความสำเร็จโดยที่มีคนเข้ามาใช้บริการมีคนเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนะครับในการที่จะได้ห้องเช่าที่เป็นไงนะครับนะเช่าชั่วคราวนะแล้วก็จะมีอาหารเช้าให้นะราคาที่ถูกกว่าโรงแรมแล้วก็โฮสเทลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือแม้แต่วิสาหกิจเริ่มต้นอย่างเช่นของแจ็คหม่านะตัวเถาเป่านะเถาเป่าซึ่งเป็นบริษัทจากประเทศจีนเนี่ยเขาก็เริ่มต้นมาจากการที่เป็นแพลตฟอร์มเล็กๆนะครับในหางโจวซึ่งเปิดให้กลุ่มเกษตรกรนะครับในประเทศจีนเนี่ยนะเข้ามาระดมทุนในการเอาสินค้าทางด้านเกษตรกรไปขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับของตัวเถาเป่าเนี่ยเถาเป่าก็ได้รับความนิยมนะครับขึ้นมาในปัจจุบันจนเป็นแพลตฟอร์มซึ่งมีมูลค่าธุรกิจที่มหาศาลแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะครับอย่างในปัจจุบันประเทศไทยเราก็รับเอาตัวโมเดลของเถาเป่าตรงนี้นะครับมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้แล้วก็มีผู้ถือหุ้นเนาะเป็นเถาเป่าอย่างเช่นตัว Lazada เองนะครับนะอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือวงในเหมือนกันนะครับวงในถ้าหลายๆท่านคุ้นเคยกันก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะเป็นเว็บที่รีวิวอะไรครับรีวิวอาหารรีวิวร้านภัตตาคารอาหารที่ยอดนิยมของคนที่รักการรับประทานอาหารนะหรือแม้แต่การจัดส่งสินค้าเกี่ยวกับอาหารเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูเว็บวงในได้นะครับเมื่อก่อนบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับรีวิวอาหารเยอะนักนะตัววงในก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มเริ่มต้นนะครับแพลตฟอร์มแรกๆนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วก็จนธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงในปัจจุบันมาดูในจุดที่3นะครับจุดที่3ก็คือในเรื่องของแนวความคิดสตาร์ทอัพแตกต่างจาก SME ตรงที่สตาร์ทอัพเนี่ยจะเริ่มต้นธุรกิจด้วยแนวคิดที่อยากจะแก้ไขปัญหานะก่อนพัฒนาจะเป็นช่องทางในการแก้ปัญหานั้นๆนะครับแล้วก็ส่วน SME เนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาต้องการอะไรต้องการขายสินค้าหรือบริการซึ่งมันจะมีความแตกต่างอยู่ในรายละเอียดย่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการระดมเงินทุนนะสตาร์ทอัพเนี่ยจะเป็นกลุ่มของวิสาหกิจซึ่งต้องการการระดมทุนจากผู้ที่มีความสนใจในโมเดลธุรกิจนะครับแล้วก็มีเอาเงินทุนเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนามาต่อยอดสู่การสร้างธุรกิจให้มันมีขนาดใหญ่แล้วก็นำไปต่อยอดในแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะซึ่งมันจะแตกต่างจาก SME ตรงที่ SME เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจหน่วยเล็กๆซึ่งเป็นทุนของตัวเองนะครับนะหรืออาจจะมีการขอสินเชื่อจากสถาบันทางการเงินเช่นธนาคารมานะครับแล้วก็ตัวสตาร์ทอัพเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีในการดำเนินธุรกิจนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบันซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อหรือใช้งานมานะครับอย่างเช่นตัว AI เข้ามาช่วยในการประมวลผลในการขายสินค้านะครับในการใช้ Machine Learning ในการใช้ Internet of Things ในการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคนะครับมีการใช้อะไรเทคโนโลยีใหม่ๆทางด้านการตลาดอย่างเช่นเครื่องมือ Marketing Analytics Tool นะไว้ฟังเสียงของผู้บริโภคที่อยากจะเข้ามาใช้สินค้าหรือบริการอาจจะมี Social Listening Tool เข้ามาใช้นะครับในบ้านเราก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้หลายตัวเหมือนกันนะตัวที่ใช้ฟรีจะอย่างเช่นถ้าเรารู้จักตัว Google Analytics เหล่านี้มันก็จะมี Google Alert นะครับ Google AdWords ที่เราสามารถไปดูเขาเรียกว่าคีย์เวิร์ดเป็นคำค้นหาซึ่งในแต่ละช่วงในแต่ละสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับนะว่าผู้บริโภคเนี่ยเขามีความต้องการอะไรนะเหล่านี้เนี่ยคนที่เป็นวิสาหกิจเริ่มต้นหรือสตาร์ทอัพก็จะเข้าไปค้นหาแล้วนะในแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่นแฮชแท็กใน Twitter นะครับแฮชแท็กใน Facebook หรือแม้แต่คำค้นหาในTwitter Trending ว่ามีเรื่องอะไรใหม่ๆขึ้นมาเขาก็จะหยิบยืมคำเหล่านั้นนะครับนะไปดูว่า
ใครนะเป็นคนพูดถึงเรื่องเหล่านั้นอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงนะครับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะอย่างเช่นปีที่แล้วนะโควิดรอบแรกของเรานะก็จะมีแพลตฟอร์มที่นำมาจากประเทศจีนอย่างเช่นตัว TikTok เองนะที่ประเทศจีนเขาจะชื่อว่าโตอินใช่ไหมครับนะก็จะมีคนไทยเนี่ยเข้ามานิยมนะโควิดรอบแรกก็มีเน็ตไอดอลนะหลายๆท่านเนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับโตอินมากมายทีเดียวนะตัวอย่างเช่นก็ยังมีจะมีแม่หญิงลีใช่ไหมครับพระมหาเทวีเจ้าแม่สีตางนะก็ถือว่าเกิดมาจากยุคของโควิด -19 ที่ TikTok นะได้รับความโด่งดังแล้วก็จะมีการแชร์ต่อกันไปของกลุ่มผู้บริโภคนะเพื่อสร้างความบันเทิงผ่อนคลายความเครียดเหล่านี้เป็นต้นนะครับสำหรับ SME นะถ้าเราดูภาพด้านบนเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ SME ที่นำมาให้ดูนะครับก็คืออาจจะเป็นแบบโฮเทลที่ซึ่งใช้เงินของตัวเองอาจจะไปก่อไปอะไรนะครับขอสินเชื่อนะการเปิดร้านอาหารการเปิดฟิตเนสหรือแม้แต่ร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเปิดกันได้นะอาจจะยังไม่มีการหยิบยืมเทคโนโลยีหรือว่าเป็นธุรกิจที่มี core value นะธุรกิจที่มี business ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้อะไรนะผู้บริโภคเนี่ยมีความสะดวกสบายนะในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือหลักการนะครับที่เราสามารถเห็นความแตกต่างจากทั้ง2ตัวนี้ได้นะคราวนี้เนี่ยการที่จะสร้างวิสาหกิจเริ่มต้นให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราควรที่จะคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับก็จะมี2ส่วนที่สำคัญนะครับก็คือ resources ทรัพยากรของบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็ตัวองค์กรเองนะครับรวมถึงอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ communication นะซึ่ง communication หรือการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะถ้าธุรกิจใดๆเนี่ยไม่มีการสื่อสารเนี่ยธุรกิจก็อาจจะไม่สามารถพิชิตใจใครผู้บริโภคหรือพิชิตใจลูกค้านะกลุ่มเป้าหมายของเราได้เองนะเดี๋ยวมาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะครับนะก้อนทางด้านซ้ายมือนะครับเราจะเห็นได้ว่า resources ที่สำคัญเนี่ยอาจจะประกอบด้วย10 องค์ประกอบที่สำคัญนะครับองค์ประกอบแรกก็คือคอนเซปต์นะสตาร์ทอัพต้องมีอะไรต้องมีแนวความคิดมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆซึ่งไม่ซ้ำใครแล้วก็สามารถต่อยอดมองเห็นอะไรนะมองเห็นเป้าหมายมองเห็นโกแล้วมองเห็นผลกำไรได้นั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับส่วนที่2ทรัพยากรที่สำคัญก็คือ CEO นะครับของสตาร์ทอัพเนี่ยต้องมองหาอะไรต้องมีการทำรีเสิร์ชนะครับนะต้องมีการไปค้นหาข่าวนะงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆงานวิจัยจากภาครัฐจากภาคเอกชนนะครับนะไม่เพียงแค่งานวิจัยอย่างเดียวนะประกอบไปด้วยบทความการติดตามข่าวสารบ้านเมืองต่างๆเนี่ยจะทำให้ CEO เกิดอะไรนะเกิดโลกทัศน์ใหม่ๆแล้วก็รู้เท่าทันสังคมรู้เท่าทันปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็จะสามารถทำให้สตาร์ทอัพเนี่ยสามารถรับมือกับสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญหน้าได้นะรับมือกับสิ่งที่มันจะเข้ามาดิสลอฟอะไรบางอย่างแล้วก็มีการเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องที่3ทรัพยากรที่สำคัญก็คือต้องมี evaluation หรือการทำ KPI นะ CEO นะของวิสาหกิจเริ่มต้นต้องมีการทำ KPI วัดผลอะไรบ้างวัดผลสมาชิกในทีมนะครับว่าเรามีการวางแผนมีการวางเป้าไหมว่าเขาเรียกว่าบุคลากรในทีมของเรานะครับนะมีการสร้างยอดขายระดับหนึ่งนะหลังจากที่มีการวางเป้าไว้สมมติ 100% เนี่ยแต่อะไรนะกลุ่มทีมเวิร์คของเราเนี่ยไม่สามารถทำให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นได้อาจจะต้องมีการอะไรนะกลับมาทบทวนว่ามันจะมีปัญหาตรงส่วนไหนที่ไม่สามารถทำตาม KPI ของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ขององค์กรได้หรือเปล่านะครับนะส่วนแรกนะเกี่ยวกับเรื่องคนไปแล้วส่วนที่2อาจจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มหรือว่า channel ช่องทางที่สำคัญนะธรรมชาติของสื่อนะในการนำเสนอเกี่ยวกับการสื่อสารการตลาดการสื่อสารเชิงกลยุทธ์เพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคของเราเข้าใจสินค้าและบริการของเราให้มากขึ้นนะทุกวันนี้เราใช้อะไรเราใช้สื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้นเราใช้โซเชียลมีเดียเรามีออนไลน์คอมมูนิตี้เพิ่มมากขึ้นเราใช้ Facebook เราใช้ Instagram ในการเข้าถึงผู้บริโภคดังนั้นเนี่ยนะครับ CEO ผู้นำของวิสาหกิจเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมองหาว่ารูปแบบธุรกิจขององค์กรเราเนี่ยนะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือเปล่าถ้าเป็นการท่องเที่ยวและเราต้องนำเสนอภาพสถานที่ท่องเที่ยวมากๆเหล่านี้นะหรือเป็นภาพเคลื่อนไหวเราควรที่จะเลือกแพลตฟอร์ม
สื่ออะไรให้เหมาะสมกับการนำเสนอเหล่านี้นะครับถ้าเป็นรูปภาพเราอาจจะเป็นนำเสนอเป็น Instagram ใช่ไหมนะเพราะว่าธรรมชาติของ Instagram เนี่ยนำเสนอเป็นรูปภาพได้ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอได้ด้วยนะครับ TikTok เองTikTok ก็สามารถนำเสนอเป็นภาพเคลื่อนไหวเล็กๆได้นะครับประมาณสัก10 กว่าวินาทีเหล่านี้หรือแม้แต่ YouTube ก็นำเสนอเป็นวิดีโอแนะนำสินค้าหรือบริการสถานที่ท่องเที่ยวของเราได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือส่วนที่3นะต้องมองหา KPI เนาะวัดยอดวิวด้วยนะมีคนมาดูยอดวิวในYouTube ของเราประมาณกี่คนนะกับยอดที่เราคาดหวังไว้เหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นตัวแปรที่สำคัญว่าคลิปวิดีโอนะหรือรูปภาพที่เราทำแคมเปญออกมาเนี่ยมันตอบโจทย์ผู้บริโภคไหมถ้ามียอดวิวน้อยนะมีการกดดิสไลค์ไม่ชอบเยอะเนี่ยก็อาจจะกลับมาพิจารณากับคนในทีมของเราว่าการสื่อสารผ่าน YouTube การสื่อสารผ่านรูปภาพที่ออกไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรดังนั้นต้องหาเทรนด์ต้องหาลูกเล่นอะไรเพื่อที่จะมาทำให้ธุรกิจของเรานะครับได้รับความสนใจสร้างการตระหนักรู้หรือ awareness ในกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับเรื่องที่4ก็คือดีไซน์เราจะต้องมีการออกแบบนะแผนงานออกแบบวิธีการในการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคต้องมีการวางอะไรนะวางกรอบของการปฏิบัติงานเป็นไตรมาสนะหลายๆหน่วยงานนะครับหลายๆองค์กรขนาดใหญ่จะมีการทำ annual report ทุกปีเพื่อที่จะรีวิวกิจกรรมที่ทำในรอบสัปดาห์กิจกรรมที่ทำในรอบเดือนแล้วก็กิจกรรมที่ผ่านมาในรอบไตรมาสหรือรอบปีดังนั้นเนี่ยองค์กรอย่างเช่นสตาร์ทอัพเนี่ยก็อาจจะเริ่มคิดค้นว่าในรอบ1สัปดาห์เนี่ยเราควรที่จะมีการนำเสนออะไรนำเสนอเนื้อหาหรือคอนเทนต์อะไรเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภครู้จักองค์กรของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อรู้จักองค์กรของเราเพิ่มมากขึ้นแล้วนะจะมีการขับเคลื่อนนะจะมีการให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าหรือบริการของเราอย่างไรนะผ่านช่องทางไหนบ้างเหล่านี้นะครับ CEO แล้วก็ทีมนะต้องมีการคิดค้นดีไซน์แผนงานเหล่านี้นะครับเรื่องที่5ก็คือ prototyping ก็คือมีนโยบายที่ชัดเจนมีนโยบายที่ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าใจได้นะแล้วก็สามารถปฏิบัติตามเป็นรูปธรรมได้นะอันนี้คือเป็นหลักที่สำคัญเลยสำหรับกลุ่มของวิสาหกิจเริ่มต้นแล้วก็ผู้ประกอบการที่ควรที่จะมีนโยบายที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าออฟฟิศไหมนะหรือว่าทุกคนสามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้นะต้องมีกรอบงานนะของตำแหน่งหรือ position ของบุคลากรในแต่ละฝ่ายให้ชัดเจนให้ทุกคนสามารถเคลียร์นะเข้าใจงานสโคปของงานตัวเองได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับนะและก็ตัว CEO ด้วยเหมือนกันต้องเขาเรียกว่าอธิบายเนาะสโคปของงานของเราแล้วก็ดูแลแล้วก็เข้าถึงนะกลุ่มของบุคลากรของหน่วยงานของเราได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับนะหน่วยงานยุคใหม่หลายๆหน่วยงานนะครับ CEO เนี่ยก็จะเริ่มนะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมของกลุ่มพนักงานกลุ่มผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะเพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าเรามองไปในเรื่องของผู้รับสารเนี่ยนะคนที่ขับเคลื่อนประเทศนะของบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มของอะไร Generation X นะก็คือกลุ่มของบุคคลที่อายุประมาณ 30-40 ปีกับกลุ่ม Generation Y ใช่ไหมตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆเหล่านี้นะครับเขาก็ต้องการการต้องการแสดงออกต้องการการกล้าคิดกล้าทำความเห็นที่มีความถูกต้องชัดเจนแล้วก็เที่ยงตรงเนี่ยผู้ประกอบการนะครับ CEO ก็ต้องเข้าใจนะธรรมชาติของเจเนอเรชันต่างๆซึ่งก็จะมีความต้องการซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องให้โอกาสต้องให้พื้นที่กับบุคคลเหล่านี้นะครับในการแสดงออกแล้วก็ให้ความคิดเห็นเพื่อที่จะทำให้องค์กรนะดำเนินต่อไปได้แล้วก็เป็นองค์กรที่ทันสมัยแล้วก็เข้าใจคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเรื่องที่6ก็คือ funding ก็สำคัญมากอย่างที่กล่าวไปตอนเริ่มต้นใช่ไหมครับว่าการระดมเงินทุนนะจากภาคธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะหาเงินมาจากองค์กรภาครัฐหรือองค์กรเอกชนอื่นๆแล้วเนี่ยนะเราต้องมาวางแผนวิธีการจัดสรรเงินนะต้องมีการสำรองเงินเบิกจ่ายนะต้องมีการวางแผนว่าเงินก้อนแต่ละก้อนที่เราจะเอาไปใช้ในธุรกิจของเราเพื่อที่ทำให้กลุ่มวิสาหกิจเริ่มต้นของเราประสบความสำเร็จได้เนี่ยควรที่จะใช้เงินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะเรื่องที่7ก็คือ marketing ก็คือการตลาด
วิธีการที่จะทำให้เราขายสินค้านะหรือบริการได้จำเป็นที่ต้องมีอะไรกลไกทางด้านการตลาดนะจะต้องมีอ่าส่วนผสมทางด้านการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้าเราลองนึกไปถึงส่วนอย่างเช่นส่วนผสมทางการตลาด 4P 4P พวกเรารู้จักกันว่า 4P ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ 4P ประกอบด้วย Product นะ Price Place Promotion ใช่ไหมครับ Product คืออะไรสินค้าของเราต้องมีคุณภาพจริงๆนะราคาเราตั้งราคาไว้ว่าอย่างไรบ้างราคาถูกกว่าเจ้าอื่นๆซึ่งเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่านะครับ price ไปแล้วนะ place ทำเลเราตั้งอยู่ในทำเลที่ใจกลางย่านชุมชนไหมอยู่ใจกลางเมืองไหมหรือว่าทำเลของเราอยู่ติดกับภูเขาริมดอยเหล่านี้นะเราก็ต้องพิจารณานะว่าเราจะหาจุดเด่นนะเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งขันหรือ competitor เจ้าอื่นๆได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นคือการส่งเสริมการตลาดซึ่งมันจะมีเรื่องของการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นการจัดอีเวนต์การทำการประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นการสื่อสารข้อเท็จจริงทำให้ผู้บริโภคหรือผู้รับสารเนี่ยเข้าใจสาระสำคัญขององค์กรเราว่าองค์กรเรามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะแล้วก็เป้าหมายสูงสุดขององค์กรคืออะไรนะครับอันนี้ก็คือ public relations นะเรื่องต่อมาก็คือ advertising กับ marketing communication จะโฆษณาอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เราอะไรเสียเม็ดเงินน้อยที่สุดแต่ได้ awareness ได้กลุ่มผู้บริโภคที่มีการรับรู้เกี่ยวกับธุรกิจของเราได้มากที่สุดนะอันนี้ก็คือเรื่องของadvertising แล้วก็ marketing communication ก็จะอยู่ใน promotion นะครับนะแนวหลักของ 4P เนี่ยนะครับส่วนผสมของการตลาดซึ่งคุณเจโรมี่นะครับนะแมคแคทที่ก็เป็นผู้คิดค้นขึ้นมาก็สามารถนำมาประยุกต์ได้นะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะเรื่องที่8นะครับก็คือ production การผลิตสินค้าหรือบริการของเราเป็นไงมีคุณภาพไหมนะมีขั้นตอนในการผลิตที่ซับซ้อนยุ่งยากไหมหรือว่าเรามีขั้นตอนซึ่งเราใช้อะไรนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีมาผลิตเพื่อที่จะทำให้ขายสินค้านั้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้อย่างทันเวลาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งต่อคู่แข่งขันคู่อื่นในตลาดนะครับเรื่องที่9 distribution การจัดจำหน่ายนะโลจิสติกในปัจจุบันเป็นยังไงมีการขนส่งสินค้าเราใช้รูปแบบของ Delivery เจ้าไหนซึ่งเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ทันเวลานอกจากทันเวลาแล้วเป็นไงสินค้าหรือบริการที่เราส่งไปหากลุ่มลูกค้าของเรากลุ่มเป้าหมายจะต้องเป็นไงสินค้าจะต้องมีบรรจุภัณฑ์อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยถูกต้องแล้วไม่แตกเสียหายใช่ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี่ยคอนเซิร์นค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับหลายๆคนก็มีพฤติกรรมที่จะต้องทำงาน work from home อยู่บ้านเพิ่มมากขึ้นนะดังนั้นเนี่ยการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ซื้อสินค้าออนไลน์แล้วก็สั่งอาหารออนไลน์นะและได้รับสินค้าที่เขาต้องการตามสเปคที่เขาคาดหวังไว้เนี่ยนะว่าเป็นสินค้าที่ถูกต้องไม่ได้รับอะไรนะความเสียหายจากการขนส่งก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของสตาร์ทอัพแล้วก็วิสาหกิจเริ่มต้นซึ่งจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับเรื่องที่10ก็คือเรื่องของสนับสนุนนะซัพพอร์ตจากหน่วยงานภาคส่วนต่างๆเราอาจจะนึกถึง stakeholders นะ stakeholders คือใครก็คือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับองค์กรนะครับนะมีใครบ้างล่ะถ้าองค์กรไปตั้งอยู่ข้างๆชุมชนนะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มแรกก็คือชุมชนเนาะที่อยู่ละแวกอะไรนะองค์กรของเรานะครับถ้าองค์กรของเราเนี่ยมีการปล่อยน้ำเสียใช่ไหมมีการปล่อยควันพิษขึ้นไปหรือว่ามีการใช้เสียงทำเสียงดังไปก่อความรบกวนกับชุมชนเนี่ยรับรองว่าเป็นไงก็อาจจะได้ฟีดแบ็กได้ภาพลักษณ์ด้านลบเนาะเขาเรียกว่า negative image เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีแล้วพลานุภาพของชุมชนเป็นไงนะ word of mouth เนี่ยค่อนข้างมีพลานุภาพที่สูงทีเดียวถ้ามีการบอกกันปากต่อปากแล้วมีคนเอาไปโพสต์ในสื่อออนไลน์นะโพสต์ในหน้าพันทิปหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆหรือแม้แต่ Facebook มีการติดแฮชแท็กเกิดขึ้นเป็นเทรนดิ้งเหล่านี้มันก็จะก่อให้เกิดอะไรก่อให้เกิดวิกฤตเกิดขึ้นกับองค์กรได้นะดังนั้นเนี่ยนะต้ององค์กรนะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับองค์กรให้มากที่สุดนะครับสปอนเซอร์กลุ่มที่ทำธุรกิจซึ่งสามารถสนับสนุนองค์กรของเราได้นะถ้าเป็นอะไรนะถ้าเป็นเขาเรียกว่าบริษัทห้างร้านเกี่ยวกับฟิตเนสควรที่จะมีไงผู้สนับสนุนอาจจะเป็นพวกเครื่องดื่ม
ชูกำลังใช่ไหมครับบำรุงกำลังผ้าเช็ดหน้าหรือแม้แต่เสื้อผ้าในการออกกำลังกายเหล่านี้นะต้องดึงเขาเข้ามาให้เป็นสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนสามารถต่อยอดธุรกิจของเรานะต่อไปได้เป็นต้นนะครับนะอันนี้ก็คือการสร้างทรัพยากรนะครับนะของวิสาหกิจเริ่มต้นซึ่งจะต้องอาศัยองค์ประกอบคร่าวๆทั้ง10หลักเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญนะคราวนี้เราลองมาดูอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันถ้าองค์กรมีทรัพยากรแล้วนะธุรกิจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าขาดการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับการสื่อสารภายในองค์กรนะครับเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะนะการสื่อสารภายในองค์กรนะครับหรือ corporate communication เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น2ส่วนกว้างๆนะครับส่วนแรกก็คือinternal communication ก็คือการสื่อสารภายในองค์กรนะการสื่อสารภายในอะไรกับตัวพนักงานกับทรัพยากรมนุษย์ที่เรามีอยู่นะส่วนที่2ก็คือ external communication ก็คือลูกค้าของเราคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับองค์กรของเรานะครับนะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะใน2ก้อนนี้ต่อไปนะครับก้อนแรกก็คือ corporate communication นะถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะถ้าภาพรวมขององค์กรถ้าจะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะมีภาพลักษณ์ที่ดีนะมีการสื่อสารที่ดีไปสู่สาธารณชนต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกก็คือ branding จะต้องมีการสร้างแบรนด์สร้างภาพลักษณ์ขององค์กรให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับมีการคำนึงถึงการใช้ฟอนต์สีต่างๆในการนำเสนอนะมีโลโก้มีแบรนด์ซึ่งสามารถมองเห็นชัดเจนเข้าใจได้ง่ายนะมีรูปที่สวยงามมีการใช้เชดดิ้งซึ่งเราสามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่ายนะอันนี้คือเรื่องของการสร้างแบรนดิ้งการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรขึ้นมานะครับเรื่องที่2คือ identity นะองค์กรเรามีเอกลักษณ์ยังไงแตกต่างจากองค์กรอื่นอย่างไรนะครับเรื่องที่3ก็คือ storytelling จะต้องมีการสร้างประวัตินะต้องมีการบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาเพื่อที่ทำให้ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอินนะเข้าใจและรับรู้ที่มาที่ไปขององค์กรของเราให้ดีมากขึ้นนั่นเองนะอย่างเช่นบริษัทร้านกาแฟใช่ไหมก็จะมีการบอกเรื่องราวว่าเนี่ยนะเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะเก็บมาจากทวีปอะไรนะครับอเมริกาใต้มาจากบราซิลแล้วขนมาด้วยเครื่องบินผ่านการแพคเกจจิ้งอย่างดีแล้วก็มีการอะไรนะผลิตที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็มีการรับรองมีใบรับรองจากหน่วยงานระดับนานาชาติระดับสากลนะแล้วก็จะมีการหยิบยืมอย่างเช่นอินฟลูเอนเซอร์นะดารานักร้องผู้มีชื่อเสียงเนี่ยนะก็มีการรีวิวในการกินกาแฟนะดื่มกาแฟรสชาติเนี่ยแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นกาแฟที่มีรสชาติดีนะเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของ storytelling การสร้างการบอกเรื่องราวเพื่อที่จะทำให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเข้าใจนะแล้วก็มีแบรนด์ loyalty เนาะมีความรักมีความซาบซึ้งต่อแบรนด์ของเราแล้วก็นิยมชมชอบแล้วก็ใช้บริการได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีคุณภาพนะครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ social responsibility หรือความรับผิดชอบต่อสังคมต่อองค์กรนะครับนะบางครั้งเนี่ยการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรนะการสร้างหน้าสร้างตาให้องค์กรเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคต้องอาจจะมีการทำกิจกรรมที่มีความสำคัญมีอะไรบ้างนะหลายๆองค์กรมีการดึงในเรื่องของโซเชียลมาร์เก็ตติ้งหรือการตลาดเพื่อสังคมมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนานะองค์กรให้มีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่เสมอนะอย่างเช่นการจัดกิจกรรมอีเวนต์ไปปลูกป่านะหรือการระดมทุนช่วยเหลือนะเอาเม็ดเงินไปแจกให้กับชุมชนที่เป็น stakeholders ใช่ไหมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะอย่างเช่นสถานการณ์โควิดเนี่ยตอนนี้นะครับที่ประสบอยู่เนี่ยองค์กรหลายๆองค์กรก็จะมีการนำแมสใช่ไหมครับนำเจลล้างมือแล้วก็อาหารอุปกรณ์เครื่องนุ่มห่มแล้วก็มีการไปสร้างบ้านนะมีการไปสร้างที่พักชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยที่ประสบปัญหาโควิดเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นการทำ social responsibility นะครับหรือทำ social marketing ให้องค์กรเนี่ยเกิดความซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจว่านอกจากที่วิสาหกิจของเราเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับชุมชนแล้วเนี่ยยังสร้างคุณประโยชน์คุณความดีให้กับสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับมีการปลูกป่ามีการทำสนามเด็กเล่นก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์เหมือนกันในการสื่อสารภาพลักษณ์และทำให้วิสาหกิจของเราเนี่ยนะครับนะเป็นที่ยอมรับนับถือในสายตาของบุคคลทั่วไปนะครับอันนี้คือก้อนแรกก้อนภาพลักษณ์นะขององค์กรคราวนี้เนี่ยเราลองมาดูนะครับนะขวามือบนก็คือinternal communication คือการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ
ตัว employee หรือพนักงานภายในองค์กรเนี่ยถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรเป็นอย่างมากนะวิธีการที่ CEO จะต้องทำการสื่อสารแล้วก็ชี้แจงให้พนักงานทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องเดียวกันนะได้อย่างถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากทักษะการสื่อสารของ CEO เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเรื่องแรกเลยนะครับซึ่งCEO จะต้องสื่อสารก็คือเรื่อง keep employee up to date ก็คือต้องอัปเดตนะสถานการณ์นะภายในองค์กรเนี่ยอยู่สม่ำเสมออาจจะมีการทำอะไรนะe-newsletter ภายในองค์กรนะมีข่าวแจกนะทุกสัปดาห์นะหรือทุกเดือนเพื่อที่จะให้พนักงานภายในองค์กรเนี่ยทราบความเป็นมาเป็นไปขององค์กรนะหรือว่าใครเป็นพนักงานดีเด่นก็จะมีการให้รีวอร์ดมีการให้ของรางวัลก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานภายในองค์กรได้นะครับจะทำให้พนักงานเป็นไงเกิดความรักแล้วก็จงรักภักดีต่อองค์กรแล้วก็สามารถอยู่กับองค์กรไปได้นานๆนะครับเรื่องที่2นะครับนะ CEO ต้องสื่อสารโดยการใช้อะไรclarity ก็คือต้องชี้แจงอย่างถูกต้องตรงมาตรงไปแล้วเข้าถึงประเด็นนะครับนะอย่างเช่นถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นสถานการณ์โควิดอาจจะมีการลดเงินเดือนต้องมีการแปะประกาศนะชี้แจงว่าองค์กรของเรากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินอย่างเงี้ยนะครับก็ชี้แจงไว้ก่อนให้พนักงานภายในองค์กรเนี่ยรับรู้ว่าถ้าองค์กรมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินแล้ว CEO มีวิธีการในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเงินตรงนี้ไหมนะมีแนวทางอะไรซึ่งให้พนักงานภายในองค์กรปฏิบัติตามได้หรือว่าให้เตรียมตัวรับกับสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดการได้ในอนาคตเนี่ยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้นำองค์กรจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ3ก็คือ staff engagement นะครับอย่างเช่นมีการจัดกิจกรรมมีการแจกของรางวัลจัดเทศกาลปีใหม่วันเกิดของพนักงานทุกคนอาจจะมีการอะไรนะให้ของขวัญวันเกิดจุดเอาเค้กวันเกิดมาให้นะครับหรือแม้แต่การดูแลไปถึงสวัสดิการของครอบครัวของพนักงานก็จะสามารถทำให้ได้ใจใครให้ได้ใจตัวพนักงานผู้ที่ทำงานภายในองค์กรด้วยนะครับเรื่องที่4อาจจะเป็นในเรื่องของ company culture นะวัฒนธรรมภายในองค์กรนะวัฒนธรรมภายในองค์กรสำหรับองค์กรรุ่นใหม่ๆเนาะก็จะนิยมไม่ให้พนักงานเป็นไงนะมีการปรับชั่วโมงการทำงานให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นอาจจะไม่ต้องทำงาน9 โมงเช้านะเลิกงาน4 โมงเย็นอีกต่อไปนะก็อาจจะให้ KPI กับตัวพนักงานทุกท่านไปนะก็ให้ปฏิบัติตาม KPI เหล่านั้นให้เหมาะสมและต้องเป็นไงต้องยุติธรรมยุติธรรมกับพนักงานทุกคนด้วยนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือ enable feedback สามารถเปิด feedback นะครับให้กับตัวพนักงานสามารถมีอะไรนะมีความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะในการที่จะมาปรับปรุงกับองค์กรให้มีประสิทธิภาพมีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือ external communication การสื่อสารภายนอกต้องคำนึงถึงในเรื่องของ market analysis วิเคราะห์ตลาดว่าในปัจจุบันเนาะผู้บริโภคต้องการสินค้าหรือบริการแบบไหนแล้วมีคู่แข่งกี่เจ้าในตลาดนะครับเรื่องของการทำการประชาสัมพันธ์ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องมีการจัด press conference นะเชิญนักข่าวมาอย่างถูกต้องเพื่อที่จะชี้แจงเรื่องอะไรบางอย่างทำให้สาธารณชนเนี่ยรับทราบวัตถุประสงค์แล้วก็แคมเปญตัวสินค้าและบริการขององค์กรได้อย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนแล้วก็อย่างกว้างขวางนะครับมีการทำ advertising มีการยิงแอดยิงโฆษณาออกไปแล้วก็ต้องได้ผลมีประสิทธิภาพนะใช้เงินน้อยๆมีคุณภาพนะครับนะเหล่านี้นะครับนะ resources กับ communication เนี่ยจะสามารถทำให้องค์กรเนี่ยสร้างอะไรสร้าง reputation หรือชื่อเสียงนะอย่างชื่อเสียงเนี่ยนะครับนะวัน2 วันเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะคำนึงถึงเรื่องของอายุนะเมื่อมีการบอก storytelling นะมีการถ้าองค์กรประสบความสำเร็จนะในหน้าสังคมก็อาจจะมีการบอกต่อมีการเชิดชูมีรางวัลก็เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้มากขึ้นองค์กรก็จะมีการสั่งสมชื่อเสียงแล้วก็ประวัติอันดีงามต่อไปได้ในอนาคตนะครับมีความสำเร็จอะไรบ้างเกิดขึ้นกับองค์กรนะครับรวมถึง situation ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบกับองค์กรอย่างเช่นสถานการณ์โควิดนะองค์กรหลายๆองค์กรก็จะมีการปรับตัวให้เข้ามาสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ในยุคที่สถานการณ์โควิดใช่ไหมครับนะเข้ามา disrupt องค์กรภายในปัจจุบันนั่นเองนะเหล่านี้ก็คือสิ่งที่สำคัญนะสำหรับตัว CEO แล้วก็องค์กรจะต้องสื่อสารตัววิสาหกิจของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าเรามาดูกรอบกว้างๆแล้วนะครับคำนึงถึงทักษะที่สำคัญในการสื่อสารวิสาหกิจเริ่มต้นเนี่ยเราควรที่จะคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยนะทักษะภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็การจัดการของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผู้ประกอบการต้องมีความกล้าแสดงออกมีความมั่นใจมีความโดดเขาเรียกว่าเด็ดเดี่ยวนะครับแล้วก็มีความผ่อนคลายมีความยืดหยุ่นในบางเรื่องเพื่อที่จะสามารถอะไรรักษาพนักงานภายในองค์กรให้ยังคงอยู่กับองค์กรไปได้นะครับเรื่องที่2ก็คือการสื่อสารโดยใช้กลยุทธ์อย่างมีชั้นเชิงนะมีวาทศิลป์มีการสื่อสารแบรนด์มีการจัดการแบรนด์สินค้าและบริการรวมถึงแบรนด์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะถ้าองค์กรผ่านไปสัก10 ปีแล้วดูล้าสมัยเก่าเกินไปก็อาจจะต้องมีการรีแบรนด์รีเฟรชแบรนด์บ่อยๆนะครับ3 Media Relation ต้องรักษาความสัมพันธ์กับฐานของลูกค้าฐานของสื่อเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับองค์กรในการทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็กระจายสินค้าใหม่ๆบริการใหม่ๆสู่สาธารณชนได้ในอนาคตนะครับ4ก็คือ Content Creation มีการสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับนะอาจจะมีกลุ่มเพศหญิงนะที่ต้องการสินค้าเฉพาะกลุ่มเพศอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มเพศสภาพทางเลือกเพศอื่นๆนะกลุ่มเด็กนะกลุ่มวัยชราเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ตัววิสาหกิจต้องให้ความสนใจแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภคที่เกิดขึ้นนะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับมีการจัดการเว็บไซต์ที่มีประสิทธิภาพนะครับนอกจากจัดการเว็บไซต์แล้วต้องไปดูด้วยว่าคำค้นเว็บไซต์ผู้บริโภคมีการไปค้นใน Search Engine อย่างตัว Google เนี่ยค้นคำค้นอะไรเป็นพิเศษอาจจะต้องไปดูพวก Google Analytics ดูเรื่องของ SEO กับ SEM เนาะการทำ Search Engine Optimization ทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยขึ้นไปติดในหน้าแรกๆของ Google ตรงนี้นะครับคำนึงถึง Stakeholder นะครับนะ Engagement สร้างความผูกพันกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับการใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้มีความหลากหลายและก็ตรงจุดกับกลุ่มเป้าหมายของเรารวมถึงการแปลงข้อมูล Data ซึ่งองค์กรเรามีอยู่อย่างเช่นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะครับนะมีลูกค้าผู้ใช้บริการเนี่ยไปค้นหาคำค้นเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดอย่างเช่นร้านค้าออนไลน์พวก e-commerce เนี่ยจะเจอบ่อยนะอาจจะแปลงข้อมูลตรงนั้นมาเป็น data visualization ทำให้ผู้บริโภคนะหรือว่านักการตลาดเนี่ยเข้าใจองค์รวมภาพรวมของธุรกิจของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องคร่าวๆนะครับสำหรับการจัดการการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ซึ่งวิสาหกิจเริ่มต้นเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์ต้นนะครับสำหรับเซสชันที่ให้ความรู้กับเราในเรื่องของ strategic communication for startup and entrepreneur นะครับโดยเดี๋ยวผมอาจจะขอเกริ่นในภาพรวมของตัวงานในวันนี้ก่อนละกันนะครับคือในงานในวันนี้ครับจะเป็นตัว Touch Talk ที่ทาง Touchspark WHA ครับได้จัดขึ้นร่วมกับทาง NIDA โดยเราก็จะมีความร่วมมือกับทาง NIDA ในหลายๆด้านนะครับโดยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมในอนาคตต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ โดยในวันนี้ครับก็คือเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ต้นนะครับเดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์ต้นในรายละเอียดนิดนึงครับก็คืออาจารย์ต้นอาจารย์ธีรติบันเทิงนะครับเป็นอาจารย์จากคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการจากสถาบันบัณฑิตและพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะครับผมก็ในวันนี้อาจารย์ต้นก็ได้มีการแชร์ในส่วนของtheory หรือในเรื่องของ framework หรือหลักการต่างๆนะครับในเรื่องของการสื่อสารให้เป็นกลยุทธ์กับทางสตาร์ทอัพนะครับโดยผมอาจจะขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะครับก็คืออยากทราบนิดนึงครับว่าจากที่อาจารย์ต้นมียกตัวอย่างสตาร์ทอัพต่างๆหลายๆเจ้าครับอยากทราบว่ามีสตาร์ทอัพในตัวไหนบ้างครับที่เป็นตัวอย่างของการคอมมูนิเคชันที่ดีครับแล้วการสื่อสารตรงนี้มันสามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตไปได้ครับครับผมขอบคุณคุณปูนมากนะครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับตัวอย่างเช่นองค์กรที่ประสบความสำเร็จเนาะก็อย่างเช่น Airbnb กับ Dropbox ถ้าเรานึกถึงตัว core value ของ Airbnb ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าสถานที่พักอย่างเงี้ยใช่ไหมครับวิธีการสื่อสารของ Airbnb ที่เขาประสบความสำเร็จก็คือการใช้ word of mouth การใช้ปากต่อปากของผู้บริโภคที่มาเช่าห้องพักตามสถานที่ต่างๆซึ่งมันมีราคาถูกแล้วก็อาจจะมีอะไรนะเขาเรียกว่า
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าของบ้านซึ่งแบบมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็อาจจะมีมื้ออาหารให้ประกอบกับราคาที่ถูกเหล่านี้นะครับเป็นช่องทางในการจัดหาซึ่งมีประสิทธิภาพนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบอกปากต่อปากเนี่ยเป็นการสื่อสารที่มีอิทธิพลมากในปัจจุบันนะครับกับตัว Dropbox ถ้าเรานึกถึง Dropbox เนี่ยผู้บริหารของ Dropbox ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ค่อยมีคนใช้ตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ถ้าเรานึกถึงDropbox ก็คือเป็นพื้นที่ออนไลน์เป็นคลาวด์ให้เก็บข้อมูลใช่ไหมครับนะตอนแรกๆเนี่ยนะครับตัวของ CEO เนี่ยเขาก็มีการสร้างคลิปวิดีโอนะเกี่ยวกับDropbox เนี่ยคืออะไรนะมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับนะช่วงแรกๆเนี่ยมีผู้ใช้บริการ Dropbox เพียงแค่ 5,000 คนนะหลังจากที่มีการปล่อยนะสื่อสารโดยการใช้คลิปวิดีโอไปยังกลุ่มผู้บริโภคมีการแชร์ต่อๆกันไปนะครับจาก 5,000 คนเนี่ยนะ Dropbox สามารถเพิ่มนะกลุ่มผู้รับสารเป้าหมายได้ถึง 30,000 คนต่อวันเลยทีเดียวครับอันนี้คือ2องค์กรที่แนะนำว่าให้ไปดูเป็นตัวอย่างได้ครับจากตัวอย่างนี้ดูเหมือนว่าทางแต่ละองค์กรเนี่ยเขาเลือกใช้สื่อได้อย่างเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะแพร่กระจายไปสู่ลูกค้าของเขาได้ค่อนข้างเยอะน่าจะประมาณใช่ครับ CEO ต้องพยายามคำนึงถึงว่าธรรมชาติธรรมชาติของกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มหลักของเราเป็นใครต้องหากลุ่มผู้บริโภคกลุ่มหลักให้ได้ต้องหาสื่อที่เหมาะสมอย่างเช่นตัว Airbnb กับ Dropbox ก็ประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันครับครับผมอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ success นะฮะอันนี้มีตัวอย่างที่บริษัทเขาสื่อสารไม่ดีไหมฮะแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าการสื่อสารอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเป็นเรื่องที่มันมีความสำคัญมากๆนะบางครั้งเนี่ยนะหลายๆองค์กรก็จะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วก็อาจจะไปกระทบกับประเด็นที่มันมีความอ่อนไหวเกี่ยวกับทางด้านสังคมเหล่านี้มันก็จะก่อให้เกิดcrisis communication ได้นะครับนะวิธีการในการแก้นะในทางสายการสื่อสารเนี่ยนะอย่างเช่นกรณีของfood delivery บางเจ้าที่มีการไปกระทบกับเรื่องอ่อนไหวทางสังคมเหล่านี้ก็เราประสบเห็นกันได้ใช่ไหมครับนะวิธีการแก้ไขของเขาอาจจะมีการออกจดหมายชี้แจงออกเป็นจดหมายชี้แจงจากทางอะไรนะOfficial Fan Page ของเขานะครับต้องสื่อสารตรงประเด็นแล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรแล้วก็ต้องสื่อไปถึงกลุ่มพนักงานด้วยนะเป็นกลุ่มที่อะไรนะส่งสินค้าใช่ไหมว่าองค์กรของเราต้องยึดมั่นในหลักการแล้วก็คนที่ทำงานในการส่งอาหารเนี่ยก็ยังสามารถดำเนินการส่งสินค้าต่อไปได้ซึ่งองค์กรก็จะไม่ประสบปัญหาภายในอนาคตต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาประมาณนี้ครับเป็นเหมือนว่าถ้าเกิด crisis ขึ้นมาการจัดการ crisis เนี่ยนอกจากที่เราจะต้ององค์กรนะครับต้องสื่อสารออกไปสู่ภายนอกแล้วเรายังต้องสื่อสารภายในด้วยใช่ครับเพื่อที่จะเหมือนให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ใช่ครับอย่างที่เรียนไปแล้วนะว่าต้องคำนึงถึง internal communication แล้วก็ external communication ทั้ง2ส่วนเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญซึ่งเป็นสิ่งที่องค์กรเนี่ยสามารถคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าได้อย่างเช่นเรื่องของ risk communication ในการสื่อสารในการมันจะมีความเสี่ยงอะไรที่จะเข้ามากระทบต่อธุรกิจของเราได้บ้างเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราเปิดบริษัทเกี่ยวกับการบริโภคการจัดจำหน่ายน้ำมันประมาณนี้เราก็อาจคาดการณ์ว่าถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันภายในอนาคตมันจะมีความเสี่ยงอะไรได้อย่างเช่นน้ำมันอาจจะหมดไปจากโลกนี้หรือเปล่าก็ต้องมีการหา business มีการหา value ตัวอื่นอย่างเช่นหาธุรกิจอื่นๆมาทำอย่างเช่นการสร้างอะไรนะสถานีไฟฟ้ารถไม่ใช้น้ำมันใช่ไหมครับแล้วรถหันมาใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ก็ต้องไปดู business อื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับน่าสนใจมากเลยครับก็อันนี้อาจจะขอไปในส่วนของในมุมของสตาร์ทอัพละกันนะครับที่กำลังเริ่มทำธุรกิจหรือว่าอยากจะทำธุรกิจตรงนี้ครับคือผมอยากจะทราบอยากถามคำแนะนำนิดนึงครับจากทางอาจารย์ต้นนะครับว่าในกลุ่มของสตาร์ทอัพเนี่ยถ้าเขาจะทำตัว communication strategy เนี่ยครับอันนี้อะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่เขาควรที่จะโฟกัสบ้างครับครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยอย่างเช่นถ้าในทางการสื่อสารเนี่ยเราจะมีคอนเซปต์เกี่ยวกับแบบจำลองอย่างเช่นตัว CAP model KAP เราจะต้องคำนึงถึง K ตัวแรกก็คือให้ความรู้ให้ความรู้สื่อสารเรื่องเป็นเรื่องที่เป็น core value นะเป็นสิ่งสำคัญขององค์กรของเราให้กับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายได้เข้าใจอย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะครับตัวที่2ก็คือ attitude มีวิธีการยังไงเพื่อที่จะโน้มน้าวให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะเปลี่ยนทัศนคติให้เขามาชื่นชอบแล้วก็มาใช้สินค้าหรือบริการของเรานะแล้วก็ตัวที่3คือตัว P นะจะทำยังไงให้เขาเกิดการปฏิบัติตามหรือ practice
actress หรือ purchase นะถ้าเป็นการขายสินค้าหรือบริการก็ต้องมีการจ่ายนะมีการซื้อสินค้าของเราอันนี้ก็จะเป็นหลักการง่ายๆนะครับนะของการใช้การสื่อสารในการโน้มน้าวใจกลุ่มผู้บริโภคให้มาซื้อสินค้าแล้วก็มาใช้บริการของเราได้นะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ storytelling ว่าจะต้องมีการสื่อสารที่ถูกต้องชัดเจนเป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยนะต่อกลุ่มผู้บริโภคนะครับใช้ช่องทางที่มันง่ายๆนะ easy channel ในการเข้าถึงอาจจะเป็นโซเชียลมีเดียที่กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยใช้บ่อยอย่างนี้เป็นต้นครับน่าสนใจมากเลยครับจากที่อาจารย์ต้นได้มีแตะในเรื่องของ storytelling อันนี้ผมแอบสนใจนิดนึงครับคือในส่วนของเกี่ยวกับ storytelling ครับองค์กรเนี่ยสามารถจะใช้เรื่องราวเหล่านี้ในการที่จะช่วยในการทำธุรกิจของเขายังไงได้บ้างครับก็อาจจะต้องสื่อสารนะครับนะเกี่ยวกับว่าองค์กรทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรมันต้องมีเรื่องของการเขียนวัตถุประสงค์ขององค์กรว่าหลักๆแล้วเนี่ยองค์กรมีวัตถุประสงค์นะในการทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะกลุ่มเป้าหมายหลักกลุ่มมีเป้าหมายสูงสุดคืออะไรนะราคาสินค้าบริการการบอกเรียกว่าอะไรล่ะรูปลักษณ์สินค้าคุณประโยชน์ของสินค้าหรือบริการของเรานะแล้วก็ข้อได้เปรียบข้อได้เปรียบที่ได้เปรียบเหนือคู่แข่งถ้าเรานึกถึงกลยุทธ์ทางด้านการตลาดเราอาจจะนึกถึง SWOT analysis เราอาจจะต้องวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสแล้วก็อุปสรรคของเราตรงนี้เพื่อจะเขียน storytelling นะครับหรือเขียน narration การอธิบายเรื่องราวของเราให้ประทับใจลูกค้าเนาะครับผมน่าสนใจมากเลยครับจากคำถามตะกี้ครับในส่วนของการวางกลยุทธ์ในเรื่องของการสื่อสารแล้วผมอยากทราบนิดนึงครับว่าสตาร์ทอัพในแต่ละสเตจครับไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ early stage จนถึง growth stage ไปจนถึง mature stage เนี่ยกลยุทธ์ในการสื่อสารมันมีอะไรที่เราจะต้องโฟกัสแตกต่างกันไปบ้างหรือไม่ครับหรือเราเป็นอย่างไรบ้างครับครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นถ้าโฟกัสในเรื่องของความแตกต่างนะครับอาจจะเป็นอยู่ที่ตัวของ CEO แล้วก็การวางแผนวางระบบต่างๆของ CEO ในการบริหารจัดการทรัพยากรภายในองค์กรซึ่งถ้าเป็นสเตจใหญ่ๆเนาะที่องค์กรประสบความสำเร็จแล้วเติบโตแล้วเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนที่มีความรัดกุมเพิ่มมากขึ้นนะถ้าจะให้นึกถึงภาพง่ายๆอย่างเช่นตัวในทางทฤษฎีทางด้านการสื่อสารเนาะอย่างเช่นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ hierarchy of effect ว่าจะทำลำดับขั้นตอนยังไงเพื่อที่ทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างแล้วก็จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจจะนึกถึงในเรื่องของ IDA นะตัว A ตัว I ตัว D แล้วก็ตัว A I ตัวแรกก็คือการสร้าง awareness หรือว่า attention ให้กับกลุ่มผู้บริโภคว่าเฮ้ยนะเป็นสิ่งที่สำคัญและเขาต้องตระหนักรู้นะเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ interest นะจะดึงยังไงให้เขามาสนใจสินค้าหรือบริการของเราให้ได้นะครับเรื่องที่3นะอาจจะคล้ายๆกับเมื่อกี้ก็คือสร้าง attitude ที่ดีนะแต่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์สร้างความปรารถนาแล้วว่าทำไมเขาต้องมาซื้อสินค้าทำไมเขาต้องมาใช้บริการของเรานะครับแล้วก็เมื่อเขาเกิดความปรารถนาแล้วอาจจะทำให้เขาเกิดแอคชั่นขึ้นมานะอันนี้มันก็จะเข้ากับไอ้ตัว IDA AIDA Action ก็อาจจะมาใช้บริการเปลี่ยนพฤติกรรมมาซื้อสินค้าของเรามีการจ่ายเงินนะครับน่าสนใจเลยมากเลยนะครับจากคำถามที่แล้วมี KAP ใช่ไหมครับอันนี้มี AIDA ยังไงเดี๋ยวถ้าสตาร์ทอัพท่านไหนสนใจหรืออะไรก็ลองเซิร์ชแล้วก็ลองสอบถามข้อมูลตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นตัวครับอย่างเช่นตัว IDA เองก็เกิดมาจากนักโฆษณาผู้นำทางความคิดของสหรัฐอเมริกานะครับชื่อเอลโมเลวิสนะประมาณปี1980นะพวกเราลองไปเสิร์ชดูได้นะปัจจุบันแต่ถ้าเป็นในวงวิชาการเนี่ยก็จะมีการอ้างอิงงานของวาคาซัสแล้วก็แอมเบอร์นะในปี1999เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวครับผมเยี่ยมเลยครับงั้นอาจจะเป็นคำถามต่อไปนิดนึงครับจากที่อาจารย์ต้นจากที่ได้ทราบประวัติมาคืออาจารย์ต้นจบ PhD ที่มหาวิทยาลัยชิงหัวที่จีนอยากจะทราบในส่วนของประสบการณ์นิดนึงครับจากการที่อาจารย์ต้นได้เห็นสตาร์ทอัพในจีนเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับในเรื่องของ communication strategy ของเขาเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับแล้วมันมีส่วนสำคัญในการเติบโตของเขาไหมในการทำธุรกิจนะครับครับผมจากประสบการณ์ที่เคยอยู่ที่จีนมานะครับนะประมาณ5ปีด้วยกันก็จะมีสตาร์ทอัพที่มีอะไรนะเขาเรียกว่ามีความล้มเหลวในการตีตลาดจีนอยู่บ้างพอสมควรแล้วก็ตัวสตาร์ทอัพซึ่งเขาเรียกว่าอะไรล่ะอาศัยช่องทางอาศัย
ธุรกิจใหม่ๆซึ่งยังไม่ค่อยมีคนทำเนี่ยประสบความสำเร็จที่เห็นได้ก็ยังมีตีต่าเชอนะครับนะเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เรียกรถแท็กซี่นะจะคล้ายๆกับ Uber ซึ่ง Uber ก็พยายามจะตีตลาดจีนแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเมื่อเทียบกับตีได้หรือแม้แต่ถ้าบ้านเราจะสั่งอาหารใช่ไหมเราอาจจะนึกถึง Grab Food เนี่ยFood Panda นึกถึง Robinhood แต่ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีเหมยถวนใช่ไหมครับนะอันนี้ก็ได้รับความนิยมมากพอสมควรเหมือนกันกับตัวเลอเมอร์ซึ่งอย่างที่คุณปูนถามว่าสตาร์ทอัพกลุ่มเหล่านี้วิสาหกิจเริ่มต้นของจีนเหล่านี้อาศัยช่องทางในการสื่อสารเพื่อสร้างข้อได้เปรียบในทางธุรกิจไหมก็ตอบว่ามีเป็นส่วนมากเลยอย่างเช่นตัวเหมยถวนกับตัวเลอเมอร์ซึ่งเป็นแอปสั่งอาหารเนี่ยก็จะมีการไปทำเขาเรียกว่า corporation กับตัว WeChat หรือ Weixin นะครับนะของประเทศจีนในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชันนะเราสามารถสั่งอาหารเหมยถวนได้ผ่านทาง WeChat อย่างเงี้ยนะครับนะสั่งตัวเลอโมก็สามารถเข้าไปตรงเซกชันของแอปคล้ายๆกับตัว Rabbit Line Pay บ้านเราก็ไปสามารถมันจะมีแอปย่อยอยู่ภายในตัว WeChat ในการสั่งอาหารเพิ่มขึ้นมามันก็จะเพิ่มกลุ่มผู้บริโภคไปยังกลุ่มต่างๆซึ่ง WeChat ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มซึ่งคนจีนใช้เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับนะประชากรเขา1,400 ล้านคนก็จะมีคนใช้ WeChat เนี่ยประมาณแบบครึ่งประเทศได้เลยก็ถือว่าเขาสามารถเข้าถึงการตลาดของคนส่วนมากภายในประเทศได้ค่อนข้างเยอะครับก็น่าจะย้อนกลับไปในส่วนของเรื่องของการเลือกแพลตฟอร์มแล้วก็เลือก channel ให้เหมาะสมกับการสื่อสารเพื่อที่จะไปสู่กับกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ครับผมโอเคครับอาจจะขอต่อที่คำถามต่อไปเลยนะครับอันนี้ถ้าผู้ฟังณตอนนี้ครับท่านใดมีคำถามก็สามารถพิมพ์มาในช่องแชททางFacebook ได้เลยนะครับเดี๋ยวทางผมจะเลือกคำถามขึ้นมาถามอาจารย์ต้นนะครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะขอคำถามต่อไปในส่วนของผมแล้วกันนะครับคือผมอยากทราบนิดนึงครับว่าคือตอนนี้เทรนด์ของ Big Data Analytics เนี่ยมันค่อนข้างมีความสำคัญกับการบริหารองค์กรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางกลยุทธ์เรื่องของการทำมาร์เก็ตติ้งหรืออะไรต่างๆครับอยากทราบว่าในเรื่องตรงนี้ครับคือมันจะส่งผลยังไงกับเรื่องของการสื่อสารขององค์กรบ้างครับครับผมก็ปัจจุบันก็เรื่องของเทรนด์ Big Data กำลังมาแรงเนาะหลังจากที่มีการเกิดขึ้นของโซเชียลมีเดียการเกิดขึ้นของ AI Machine Learning แล้วก็ตัว Internet of Things เนาะซึ่งองค์กรธุรกิจต่างๆก็มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาใช่ไหมครับอาจจะแบ่งออกเป็น2เรื่องใหญ่ๆครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของconsumer behavior หรือพฤติกรรมผู้บริโภคว่าเราต้องตามกระแสความต้องการของสังคมให้ทันว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีเทรนด์อะไรซึ่งสังคมกำลังตามอยู่นะอาจจะนักการตลาดหรือว่าวิสาหกิจคนที่เป็น CEO อาจจะต้องไปดูว่าอาจจะต้องเลือก social listening มาเพื่อดูเทรนด์ต่างๆผ่านสื่อในสังคมให้เหมาะสมนะอย่างบ้านเราก็จะมีตัว social listening tool หลายตัวเหมือนกันนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าเลือกหยิบมาใช้อย่างเช่นตัว Mandala ตัว Social Eyes นะครับนะมีให้เลือกหลายเจ้าทีเดียวนะครับเรื่องที่2อาจจะเป็นเรื่องของ social monitoring นะสตาร์ทอัพต้องคอยสำรวจนะชื่อเสียงของตัวเองอยู่เสมอนะครับนะเฝ้าระวังคริสิสหรือว่าผลกระทบที่มันจะมาเกิดขึ้นกับองค์กรนะครับอันนี้เป็น2ส่วนที่สำคัญอันนี้คือส่วนแรกของเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับเรื่องที่2อาจจะเป็นในเรื่องของใครที่กลุ่มข้อมูลหรือ Data ตรงนี้เอาไว้นะก็จะได้เปรียบนะครับนะอย่างเช่นตัวอีคอมเมิร์ซที่ดังหลายเจ้าเนี่ยนะเป็นการถ้าผู้บริโภคเข้าไปเซิร์ชค้นหาซื้อสินค้าอะไรเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะรับรู้แนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภคว่าเขาต้องการสินค้าประเภทไหนเป็นพิเศษก็เราก็จะไปหยิบอะไรนะกลยุทธ์ทางด้านการตลาดมาปรับใช้มาเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับให้มากขึ้นรวมถึงการที่เรารู้จักธรรมชาติของแพลตฟอร์มต่างๆในการทำ enlarge community คือการขยายชุมชนออนไลน์ของเราไปยังแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook ถ้าเรามี Facebook Page แล้วเราอาจจะเพิ่มไปมีตัวอะไรนะไปซื้อแอดกับ Google ไว้เพื่อที่เวลาคำค้นนะจะซื้อกระทะเมื่อโควิดรอบที่แล้วเนี่ยอยากจะซื้อกระทะอะไรนะทำอาหารจังเลยเนี่ยถ้าพิมพ์กระทะไปก็จะมีกระทะแบรนด์ดังๆเนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าแรกๆประมาณนี้ก็มีการทำ SEO มีการทำ Search Engine Optimization กับทาง Google เพื่อที่จะให้แบรนด์ของเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ในหน้าแรกๆของตัว Search Engine ตัวนั้นนะครับมีการสร้างคลิปวิดีโอใน YouTube อย่างเงี้ยนะมีทำคำค้นของเราให้ติดแฮชแท็กให้มันไปขึ้นใน Twitter Trending ให้ได้นะให้มันไปขึ้นในTikTok Trending ให้ได้นะครับนะหรือแม้แต่ตัว Instagram ก็ต้องติดแฮชแท็กเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญครับ
จากที่ผมฟังมาก็คือมันอาจจะมีทั้งในเชิงของ passive คือเรามอนิเตอร์ใช่ไหมครับว่ากระแสสังคมเป็นยังไงและเราปรับตัวยังไงเพื่อที่จะตอบผู้บริโภคตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของ active ที่เราพยายามที่จะสร้างคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์และหา channel ที่จะเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่มากขึ้นกว่าเดิมน่าจะประมาณใช่ครับผมแต่ต้องอย่าลืมด้วยข้อสำคัญก็คือถ้าเป็น passive เนี่ยเราต้องรักษาฐานชื่อเสียงแล้วก็รักษากลุ่มลูกค้าเหล่านี้ไม่ให้ไปใช้บริการหรือว่าสินค้าของกลุ่มของใครนะคู่แข่งของเราได้นะจะต้องหากลยุทธ์อย่างไรนะเพื่อที่จะรักษาลูกค้าฐานสำคัญตรงนี้ของเราได้กลุ่มที่เป็น passive นะอาจจะมีการทำอะไรนะแจกรีวอร์ดนะมีการให้ gift voucher มีการให้เดี๋ยวนี้เขามีให้เป็นเมมเบอร์เป็นสมาชิกใช่ไหมครับนะระดับอะไร Silver Platinum ระดับ Gold เหล่านี้ก็มีการให้ส่วนลดต่างๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับนึกถึงแบบอีคอมเมิร์ซนะครับที่แบบว่ามียอดซื้อมีการเป็นเมมเบอร์ต่างๆโอเคครับก็อาจจะเป็นคำถามถัดไปนะครับคืออยากจะทราบนิดนึงครับในเรื่องของความเชื่อมโยงครับระหว่างในเรื่องของ communication strategy กับในเรื่องของ marketing strategy ครับคือมันดูเหมือน overlap กันค่อนข้างเยอะเนี่ยคืออยากทราบว่าถ้าสตาร์ทอัพครับที่อยากจะเริ่มทำงานตรงนี้คือเขาควรจะวางแผนการทำงานใน2ด้านนี้ยังไงบ้างครับผมก็มา marketing strategy กับ communication strategy มันก็เป็นสิ่งที่ overlap แล้วก็เกื้อกูลกันนะถ้าเรามองไปในมุมภาพกว้างเนี่ยนะไอ้ตัว communication strategy เนี่ยอาจจะอยู่ภายใต้นะอาจจะเป็น subset ของ marketing strategy นะถ้านึกถึงแบบจำลองคร่าวๆอย่างที่เคยพูดไปเมื่อกี้นะครับอย่างเช่นตัว 4P นะ 4P product price Price Promotion ซึ่งคุณเจเรโมแมคคาร์ทีซึ่งเขาเป็นผู้คิดค้นไอ้แนวความคิด 4P ตรงนี้ขึ้นมาถ้าเราไปดูว่าไอ้ตัว P ตัวสุดท้ายคำว่า promotion หรือว่าการส่งเสริมการตลาดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับไอ้ตัว communication strategy ทั้งสิ้นเลยนะครับมีอะไรบ้างล่ะตัว promotion ที่สำคัญหนึ่งก็คือ PR ก็คือการประชาสัมพันธ์นะข้อเท็จจริงแจ้งข้อมูลที่แจ้งข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแก่กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายนะครับตัวที่2อาจจะเป็นตัว advertising การโฆษณาว่าสินค้าบริการของเรามีสรรพคุณมีข้อดีนะอย่างไรเหล่านี้นะครับตัวที่3มันจะเป็นอีเวนต์อาจจะมีการทำอีเวนต์มาร์เก็ตติ้งการจัดกิจกรรมออนไลน์เดี๋ยวนี้โควิดใช่ไหมครับนะไปจัดกิจกรรมตามศูนย์การค้าใหญ่ๆไม่ได้ก็ปรับมาอยู่ในรูปของอะไร virtual conference virtual seminar ประมาณนี้มีเว็บบินาร์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งเอาไว้ขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องที่4อาจจะเป็นในเรื่องของสปอนเซอร์นะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งจะทำอย่างไรนะจะต้อง keep contact กลุ่มอะไรนะสปอนเซอร์กลุ่มนี้ให้ไว้ได้แล้วก็เรื่องที่5จะเป็นเรื่องของรีวอร์ดอย่างเมื่อกี้นะครับมีการแจกของรางวัลต่างๆซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาดแล้วก็การสื่อสารเชิงกลยุทธ์ทั้งสิ้นครับผมนี่ทำให้นึกถึงองค์กร Tasma WHA เหมือนกันนะครับที่เราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันในช่วงของโควิดที่อาจจะมีเว็บวีนาหรือเป็นกิจกรรมออนไลน์ที่มากขึ้นกว่าเดิมตรงนี้ใช่ครับน่าสนใจมากเลยครับอันนี้ก็มีคำถามจากทาง Facebook มาครับอาจจะถามอาจารย์ต้นนิดนึงครับว่าในช่วงสถานการณ์ของโควิดอย่างเงี้ยครับคือช่องทางการสื่อสารออนไลน์ใดที่มีความสำคัญมากครับมากบ้างไหมครับแล้วก็เราควรที่จะทำการตลาดผ่านช่องทางไหนบ้างเพื่อไปถึงกลุ่มผู้บริโภคให้ได้มากครับครับผมขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็สำหรับช่องทางเนี่ยอาจจะต้องดูด้วยว่า business ของเราทำเกี่ยวกับอะไรเนาะถ้าเป็นพวกร้านอาหารเนี่ยถ้าเป็นพวก Facebook หรือแม้แต่การทำการตลาดกับตัว Food Delivery เองเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับอาจจะต้องไปดูว่าธุรกิจเรามี core value เกี่ยวกับอะไรทำธุรกิจประเภทไหนแล้วก็เลือกแพลตฟอร์มให้เหมาะสมถ้าเป็นเกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็ล็อกดาวน์อยู่ก็ไม่สามารถไปเที่ยวได้ก็อาจจะมีการจัดเป็นอะไรนะ virtual conference virtual room ทำให้คนมาดูภาพสถานที่ต่างๆอาจจะเว็บไซต์เนาะเว็บไซต์เป็นแพลตฟอร์มเฉพาะของเราในการสื่อสารก็อาจจะสร้างความแปลกใหม่สร้างความได้เปรียบถ้าเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นร้านอาหารเนาะแพลตฟอร์มหลักๆซึ่งเขาเรียกว่าเมนสตรีมโซเชียลมีเดียบ้านเราอย่างเช่น Facebook Twitter Instagram TikTok ก็กำลังมาแรงนะครับนะก็ถือว่าเป็นสื่อที่มีความสำคัญมากๆเลยในปัจจุบันในสถานการณ์โควิดนะครับนะตัว YouTube ด้วยครับอย่างที่ผมเห็นในช่วงนี้มีตัวอย่างเหมือนกันอย่างเช่นบริษัท developer อสังหาอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นก็มีท
การตลาดออนไลน์เยอะมากเพราะว่าคนก็ไม่กล้าไปดูบ้านดูอสังหาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีจัดเป็นวิดีโอคอลมีเป็นเวอร์ชวลต่างๆซึ่งครับมันก็เหมือนกับทุกองค์กรก็ต้องมีการปรับตัวเนอะในการที่ใช่จะครับ เลือกสื่อเลือกมีเดียตรงไหนที่เหมาะสมกับเขาตรงนี้ครับผมอย่างที่คุณปูนบอกมาเลยแบบนี้ถ้าอยากไปดูอะไรนะดูบ้านจัดสรรดูคอนโดเข้าไปดูไม่ได้แล้วเว็บไซต์ของdeveloper หลายๆเจ้าก็ทำอะไรนะเป็น360องศาให้เราเข้าไปอยู่ในบ้านนะให้เอาเมาส์เลื่อนไปตามมุมต่างๆไปในห้องประมาณนี้ก็จะมีการบุ๊กิ้งการจองออนไลน์ด้วยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ปรับรูปแบบธุรกิจให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันครับยินดีเลยครับอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมจากตรงนี้นิดนึงครับเป็นเรื่องของสื่อที่เป็นดิจิทัลแล้วก็ออนไลน์มีเดียครับคือจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างมีความสำคัญมากๆเลยในปัจจุบันที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคตรงนี้ครับคืออยากทราบว่าสตาร์ทอัพครับที่เริ่มทำธุรกิจตรงนี้ควรที่จะรับมือกับเรื่องตรงนี้ยังไงครับในเรื่องของการนำไปสู่การสื่อสารที่เหมาะสมของเขาครับครับผมก็หลักๆเราอาจจะแบ่งเป็น3เรื่องนะเรื่องแรกอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้เนาะเรื่องของธรรมชาติของแพลตฟอร์มออนไลน์แต่ละชนิดว่ามีความสำคัญแล้วก็มีความแตกต่างกันไปถ้าเป็น Facebook เนี่ย Facebook ไฮไลท์ของ Facebook คืออะไรการนำเสนอรูปภาพก็ได้ใช่ไหมครับมีเสียงมีข้อความแล้วก็สามารถแชร์ได้ด้วยแชร์ไปยังชุมชนต่างๆนะครับอย่างตัวไลน์ก็อาจจะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นเจเนเรชันเบบี้บูมเมอร์เหล่านี้นะครับนะเบบี้บูมเมอร์ก็คือกลุ่มคนที่อายุวัน50 ปีถึง50 ปีขึ้นไปแล้วกันนะครับนะกลุ่มซิลเวอร์เจเนเรชันนะครับซึ่งเขาอาจจะสะดวกที่จะใช้ไลน์แล้วก็ดูคลิปวิดีโอผ่าน YouTube นะธรรมชาติของ Instagram ก็จะเน้นในเรื่องของรูปภาพใช่ไหมครับ YouTube เป็นคลิปวิดีโอเป็นข้อความเป็นเสียงเหล่านี้นะครับ TikTok ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเป็นไวรัลที่สามารถแชร์ไปแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับแล้วก็เป็นลูกเล่นใหม่ๆนะครับอันนี้คือเรื่องแรกธรรมชาติของแพลตฟอร์มเรื่องที่2เนี่ยอาจจะต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในแต่ช่วงอายุมีช่วงอายุอะไรบ้างที่ธุรกิจของเรานะกำลังทำอะไรนะทำการสื่อสารการตลาดกับกลุ่มเขาอยู่นะเบบี้บูมเมอร์นะกลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้นะครับกลุ่มอาหารเพื่อสุขภาพก็มีการสื่อสารเยอะเหมือนกันกลุ่มประกันเหล่านี้นะครับนะคุ้มครองชีวิตกลุ่มของ Generation X ก็คือคนที่ทำงานอายุประมาณ30-40ปีประมาณนี้นะครับนะก็คือกลุ่มที่ทำงานในระดับเมเนเจอร์จนถึงหัวหน้านะในองค์กรต่างๆก็อยู่ในกลุ่ม Generation X นะครับ Generation Y อายุประมาณ20กว่าถึง30 Generation Z คนที่กำลังอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ Generation Alphaคือ Generation ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่เลยนะอายุประมาณ6-7 ปีถึง15 ปีประมาณนี้ซึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมกับอะไรเกิดขึ้นมาพร้อมกับแท็บเล็ตนะออกมาจากท้องคุณแม่ก็ถือแท็บเล็ตออกมาแล้วอาจจะมีสมาธิที่สั้นนิดนึงนะอาจจะไม่เหมือนกับรุ่นเราที่อ่านหนังสือต่างๆใช่ไหมครับนะอาจจะมีสิ่งแวดล้อมที่อยู่กับสื่อออนไลน์ต่างๆประกอบกับสถานการณ์โควิดด้วยก็ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้สภาพแวดล้อมแล้วก็เรียนรู้สังคมเนี่ยโดยที่อยู่แต่หน้าจอตลอดเวลาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสายตาดังนั้นเนี่ยการดูแลจากครอบครัวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้แล้วสภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับรวมถึงGen Zเขาเรียกว่า Gen Z ก็คือกลุ่มทุกช่วงอายุเลยที่ติดแพลตฟอร์มติดสื่อออนไลน์ติดสังคมออนไลน์คนแก่หลายๆท่านเนี่ยนะครับที่เขาสามารถมีทักษะสูงในเรื่องของในการเล่นสื่อโซเชียลมีเดียก็มีเหมือนกันนี้ก็นับว่าเป็น Generation 4นะครับธรรมชาติของสื่อไปแล้วนะครับเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคไว้แล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่3ก็คือเราต้องเข้าใจประเด็นทางสังคมประเด็นทางสังคมหรือ situation ที่สำคัญอย่างเช่นการเมืองในปัจจุบันมีเรื่องอะไรที่เราควรแตะเรื่องอะไรที่เราแตะได้เรื่องอะไรที่เราไม่ควรแตะอย่างเงี้ยนะครับอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อตัวองค์กรของเรานะประเด็นทางด้านสุขภาพนะเรามีเทเลเมดิซินปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพเราไปโรงพยาบาลลำบากมากขึ้นก็สามารถโทรปรึกษากับคุณหมอได้นะมีอะไรนะถ้าเป็นแพลตฟอร์มเพื่อความบันเทิงผ่อนคลายความเครียดเหล่านี้เราต้องไปหา core value หรือว่าเขาเรียกว่าความคิดใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างแพลตฟอร์มเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับองค์กรของเราเนาะมันจะมีคอนเซปต์ที่เขาบอกว่าขายอย่างเดียวไม่ได้นะครับแต่ต้องให้ความรู้ด้วยนะบางครั้งเนี่ยถ้าเราขายของอย่างเดียวเนาะเนี่ยผู้บริโภคก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะ
บางครั้งถ้าเราปรับข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันเป็นให้ความรู้นะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถิติความรู้ด้านสุขภาพอาหารหรือว่าความงามหรือว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับแบรนด์ของเราเนี่ยมันก็จะได้ engagement นะผู้บริโภคก็อาจจะเข้ามาอ่านเพจ Facebook ของเราเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะได้ยอด list คนที่มาดูยอด impression ยอดคนที่มากดไลค์กดแชร์เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้เป็น3ส่วนที่อยากฝากไว้ครับน่าสนใจมากเลยครับผมชอบนิดนึงตรงที่อาจารย์ต้นนี้ในเรื่องของการที่เราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะถ้าเราเป็นองค์กรเนี่ยเราก็ควรที่จะพยายามสร้าง engagement ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้หรือการสื่อสารตัวแบรนด์ของเราให้ไปสู่กับกลุ่มผู้บริโภคเพื่อให้เกิดความผูกพันแล้วก็มันน่าจะเป็นการ sustain การทำธุรกิจในระยะยาวด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่เราสักแต่ขายของอย่างเดียวแต่ว่าเรามีการสร้างความสัมพันธ์เรื่อยไปตรงนี้แล้วก็ผมถามต่อเพิ่มอีกนิดนึงครับพอดีสนใจตรงนี้ตะกี้นิดนึงคือมันจะมีเรื่องของ situation ใช่ไหมครับที่เราอาจจะต้องเลือกที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าเลือกที่จะโอเคอันนี้เราอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้คืออาจารย์ต้นช่วยยกตัวอย่างอันไหนครับที่เราควรจะแบบหลีกเลี่ยงไม่น่าจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอันไหนที่แบบว่าเป็นตัวอย่างที่น่าจะทำได้บ้างอาจจะเป็นถ้าข้อแนะนำส่วนตัวนะอันนี้จะไม่ใช่หลักทางวิชาการอาจจะเป็นในเรื่องของ situation ทางด้านมันจะมี3เรื่องเหมือนกันอาจจะเป็นในเรื่องของทางด้านการเมืองประเด็นที่มันกระทบทางด้านการเมืองความละเอียดอ่อนต่อความเคลื่อนไหวต่อกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขององค์กรเหล่านี้นะอาจจะควรหลีกเลี่ยงตรงนี้นะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับศาสนาบางเรื่องมันก็มีเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วอาจจะต้องดูว่าอย่างเช่นตัวของศาสนาเราองค์กรของเรามันมีประเด็นอะไรที่ไปกระทบต่อศาสนาซึ่งก็ถือว่ากลุ่มก็จะมีกลุ่มศาสนาที่เป็นลูกค้าของเราเหมือนกันเหล่านี้ก็ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับรวมถึงในเรื่องของจริยธรรมการใช้ข้อความที่ไม่สุภาพรวมถึงตัว fake news แล้วก็ misinformation การให้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับน่าสนใจมากคือถ้าเรายังตรงนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนอย่าไปสื่อสารแต่ตรงนี้มากเพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ได้นะครับโอเคครับแล้วก็อันนี้อาจจะมีคำถามจากทางบ้านอีกคำถามหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสรุปเป็นตอนสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นคำถามจากคุณกุลธรานะครับเกี่ยวกับเรื่องข้อแนะนำนะครับในการทำกลยุทธ์การตลาดเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับคือนอกจากที่อาจารย์ต้นได้มีเกริ่นถึงการทำผ่านแอปพวก Food Delivery ต่างๆแล้วครับอยากทราบว่ามันมีการทำกลยุทธ์ผ่านช่องทางไหนอื่นๆอีกไหมครับที่อาจารย์ต้นอยากจะแนะนำหรือว่าตรงนี้ครับครับผมก็ที่เรียนไปเมื่อช่วงแรกเนาะก็จะมีตัวโซเชียลมีเดียเนาะที่เราสามารถแบบสร้างได้ตอนนี้นะครับนะนอกจากตัวแอป Food Delivery อาจจะมีการไปสร้างOpen Chat ในตัว LINE ไหมแล้วก็มีการสอบถามกลุ่มลูกค้าที่มีความชื่นชอบหรือว่านิยมมาซื้อข้าวซื้ออาหารร้านเราเนี่ยนะก็อาจจะรวมกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยแอดไลน์เพราะเราอาจจะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือเราก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนเนาะแล้วก็แอดเป็นกลุ่มไว้นะแล้วก็อาจจะมีการให้รีวอร์ดนะมีให้ของรางวัลให้กิฟต์วอเชอร์ให้ส่วนลดกับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบร้านอาหารกลุ่มเราเป็นพิเศษเหล่านี้นะครับรวมถึงในตัวเว็บคอมมูนิตี้อย่างตัวพันทิปหรือแม้แต่วงในก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันที่เคยเรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้าง awareness ให้กับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะอาจจะมาชื่นชอบใช้อะไรนะซื้อข้าวร้านเราซื้ออาหารร้านเราก็ได้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยร้านอาหารต้องมีแบรนด์ที่ชัดเจนนะต้องมีหาจุดเด่นของเราสร้างต้องมีป้ายร้านที่น่าสนใจมีการใช้ข้อความเชิญชวนอาจจะมีรูปอาหารนะมีการสาธิตการทำอาหารบางเมนูเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดใจผู้บริโภคได้ครับสนใจมากเลยนะครับโอเคครับก็น่าจะได้ถึงเวลาแล้วอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายครับที่ผมอาจจะขอถามนิดนึงครับเกี่ยวกับสตาร์ทอัพต่างๆที่มีคำถามนี้ครับคืออาจารย์ต้นมีคำแนะนำอะไรไหมครับกับสตาร์ทอัพในการที่เขาจะเริ่มทำกลยุทธ์การสื่อสารตรงนี้ครับมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมครับก็ข้อแนะนำก็เนี่ยแหละก็เริ่มแรกจากหา core value core business ของเราว่ามีความแตกต่างอย่างไรอาจจะกลับไปช่วงแรกที่พูดเรื่องไวโอเชียนใช่ไหมหน้าน้ำสีขาวหน้าน้ำสีน้ำเงินว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ยังไม่ค่อยมีใครทำในปัจจุบันเหล่านี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นที่อันนี้เป็น
ข้อเสนอแนะแล้วกันนะที่อาจารย์อยากฝากไว้อย่างเช่นสตาร์ทอัพที่น่าจับตามองในไทยตอนนี้อาจารย์ขอหยิบยืมมา3ธุรกิจแล้วกันธุรกิจแรกอย่างเช่นอาจารย์ไปพบเจอ Saturday School นะเป็นโรงเรียนวันเสาร์ซึ่งเขารวบรวมอาสาสมัครนะจากอาชีพต่างๆมาเปิดคลาสวันเสาร์แล้วก็สอนวิชาที่ไม่ใช่วิชาในห้องเรียนเป็นอย่างเช่นการสอนออกแบบสอนการเล่นบอร์ดเกมเหล่านี้นะครับการทำหนังทำอาหารทำคลิป YouTube เนี่ยเราลองเข้าไปดูได้นะครับนะชื่อว่า Saturday School นะ2ก็คือโควิดมาใช่ไหมคนไปตัดผมคนไปเสริมสวยไม่ได้ก็จะมีธุรกิจช่างเสริมสวย Delivery อันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่กำลังมาเหมือนกันนะเป็นค่อนข้างเป็นBlue Ocean นะครับนะแล้วก็ธุรกิจที่3สถาบันการเงินนะอย่างเช่นตัว Phenomena เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัททางด้านการเงินการลงทุนซึ่งเนี่ยเอื้อให้กับคนมาออมเงินเข้ามาลงทุนได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็มีความรวดเร็วในการอะไรนะทำธุรกรรมนะอย่างเช่นแบบซื้อผ่านตัวสมาร์ทโฟนผ่านโมบายได้อย่างง่ายโดยที่ไม่ต้องไปถึงสถานที่เหล่านี้นะครับอยากให้ลองไปดูกันนี่เป็นแนวโน้มธุรกิจที่น่าจับตามองในช่วงโควิดครับใจมากเลยนะครับงั้นสุดท้ายแล้วครับอันนี้อยากอาจารย์ต้นมีอะไรจะฝากให้ถึงท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไหมครับที่ครับผมก็นะครับทางนิด้าเองนะแล้วก็ทาง Touchspark WHA ช่วงนี้ก็มีการพูดคุยในเรื่องของความร่วมมือระหว่างกันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่แบบเรามีความคิดเกี่ยวกับสตาร์ทอัพแล้วก็องค์ประกอบในการที่จะพัฒนาธุรกิจร่วมกันนะครับก็ในอนาคตในประมาณปีหน้านะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะครับก็จะมีกิจกรรมที่จะทำร่วมกันนะครับก็คือมีหลักสูตรนะครับอบรมร่วมกันนะครับชื่อว่า NIDA Learning Management System นะครับหรือ NIDA LMS ซึ่งก็จะมีก็จะมีทั้งหมด18วิชานะครับในเฟสแรกของหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนออนไลน์ของทาง NIDA นะครับนะก็จะมีวิชาอย่างเช่นวิชา Innovative Marketing Communication Management for Startup and Digital Entrepreneurship ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทาง NIDA แล้วก็ Touchspark WHA เนี่ยดีไซน์ออกมาเป็น Dual Degree นะครับนะได้ประกาศนียบัตรนะครับนะทั้งทาง NIDA เองแล้วก็ทาง Touchspark เองนะครับซึ่งจะเปิดประมาณไตรมาสที่2นะของปีหน้านะครับเราสามารถติดตามข้อมูลได้ที่ nida.ac.th นะครับหรือติดตามทางเพจทางFacebook เพจของ Touchspark WHA ก็ได้เดี๋ยวก็จะมีข้อมูลมาฝากให้นะครับก็สโคปคร่าวๆก็จะมีหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะเรียนทั้งหมด8โมดูลด้วยกันนะครับนะ6 ถึง 8 สัปดาห์นะเราเรียนประมาณสัก2 เดือนนะครับประมาณ45ชั่วโมงก็สามารถสำเร็จได้ใบประกาศนะครับนะเป็นหลักสูตรใบประกาศจากทาง NIDA แล้วก็ทาง Touchspark WHA ซึ่งทาง Touchspark WHA เนี่ยก็จะมาช่วย provide ในส่วนของโมดูลที่7กับโมดูลที่8ให้กับทาง NIDA นะครับในการช่วยเป็นคอมเมนเตเตอร์ในการจัดแฮกเกอร์ทอนในการสร้างนวัตกรรมของสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ในการคิดค้นหาไอเดียในการทำธุรกิจแบบใหม่มี business model แบบใหม่ขึ้นมาแล้วก็รวมถึงคนที่มาเรียนเนาะในหลักสูตรนี้ก็จะเข้าไปนะครับวิสิตไปดู workspace ของ Touchspark WHA ว่าเขาทำงานกันอย่างไรนะครับไม่แน่อาจจะมีโอกาสในการทำงานร่วมกันกับทาง Touchspark WHA ด้วยก็ได้ในอนาคตนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทางที่คณะนิเทศนิด้าก็เช่นเดียวกันนะครับมีหลักสูตรหนึ่งนะหลักสูตรปริญญาโทนะครับหลักสูตรที่2สีม่วงนะครับนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัลเพื่ออุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับถ้าเป็นด้านล่างก็คือ iCreative นะเป็นหลักสูตรปโทมีเปิดสอนทั้งภาคปกตินะครับนะมีทุนการศึกษาทุนเต็มให้ด้วยนะมีเงินเดือนให้นะครับนะต้องเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับนะเป็นหลักสูตรซึ่งมีวิชาเกี่ยวกับการสื่อสารสตาร์ทอัพนะการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยถ้าท่านไหนสนใจก็มาเรียนในหลักสูตรปริญญาโทนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัลเพื่ออุตสาหกรรมสร้างสรรค์ได้นะครับก็เสิร์ชดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.gscm.nida.ac.th ได้นะครับหรือว่าท่านไหนอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสแกนไลน์นะครับนะ QR code ไลน์ของอาจารย์ได้นะครับขวามือล่างนะครับเป็น QR code ที่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ทางคุณปู่ด้วยครับผมประมาณนี้ครับก็ต้องสำหรับวันนี้ครับก็อาจจะเป็นเพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ต้นมากๆนะครับที่ผมยินดีมากครับให้กับทุกท่านนะครับก็ในส่วนของ Touch Talk ครั้งหน้าครับจะเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวทางเราจะมีการประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็รับรองว่าจะเป็นประโยชน์กับ
สตาร์ทอัพและผู้ประกอบการต่างๆแน่นอนนะครับในการที่จะได้รับประสบการณ์ไปพัฒนาธุรกิจเพื่อเติบโตในอนาคตนะครับยังไงก็วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ